ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งโปรแกรม SONAR นะครับตัวที่จะติดตั้งครับเป็นโปรแกรม SONAR X3 นะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับขนาดไฟล์นะครับ6 จิกนะครับจะเป็นไฟล์ ISO นะครับถ้าเป็น Windows 7 นะครับเราก็ต้องมีตัวจำลองครับตัวนี้ก่อนนะครับเป็น Windows 8 Windows 10 นี้ไม่มีปัญหานะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับครับมันก็จะปรากฏไดร์ใหม่ขึ้นมานะครับให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยตรงนี้นะครับงั้นครับให้เราดับเบิลคลิกนะครับตัว Setup นะครับกด Next นะครับอันนี้ครับผมจะเลือกเป็น32 บิตนะครับติ๊กตามนี้เลยนะครับทีนี้นะครับตัวรหัสนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับรหัสนะครับเราก็ใส่ชื่อนะครับอะไรก็ได้นะครับนะครับผมจะใส่ชื่ออันนี้นะครับรหัสตรงนี้นะครับกับข้างบนนะครับให้ดูนะครับอันนี้จะมีตัวย่อนะครับที่เป็นตัว R นะครับอันนี้ serial number นะครับเอามาใส่ช่องนี้นะครับถ้าเราเอาตามนี้มาใส่ในช่องนี้นะครับมันก็จะไม่ได้นะครับ serial number นะครับตัวย่อเนี่ย SN นะครับตัว R นะครับเนี่ยตัว R ตัวนี้ให้เอามาใส่ข้างบนนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็กดที่ปุ่ม Next นะครับเอาเบสิกนะครับตรงนี้เลยเบสิกกด Next กดที่ Install นะครับเดี๋ยวนะครับเราก็รอให้โปรแกรมนะครับติดตั้งไปนะครับ
ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดที่ปุ่ม next นะครับกด next นะครับnext ไปเลยนะครับจากนั้นกด finish นะครับอันนี้ก็กด next นะครับตามนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะให้ใส่ตัวรหัสนะครับกดที่ next นะครับ next ไปเรื่อยๆนะครับกด finish นะครับโอเคนะครับตรงนี้ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกก่อนนะครับกด finish ไปนะครับที่นี่นะครับเหลือแพทนะครับ2 อันนะครับคลิกขวาครับเลือก Run as Administrator นะครับนะครับเลือก32 บิตเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ติ๊กถูกให้หมดนะครับเหมือนที่เราติดตั้งโปรแกรมตอนแรกนะครับรอนะครับให้เสร็จนะครับอันนี้ไม่นานนะครับเพราะว่าแบตมันแค่631 เมกนะครับติ๊กถูกออกนะครับเคนะครับเราก็คลิกขวานะครับอันนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับมันจะให้ใส่โค้ดนะครับแล้วก็เอาโค้ดตัวเดิมนะครับมาใส่
ร็จสมบูรณ์นะครับก็ปิดไปนะครับทีนี้นะครับเหลือโซน่านะครับที่เราติดตั้งนะครับคลิกขวานะครับเลือก Run as Administrator นะครับกดโอเคไปนะครับรอสักครู่นะครับอันนี้กำลังตรวจเช็คนะครับระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับครับกดที่ปุ่มโพสต์นะครับตรงนี้ครับใส่โค้ดเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นตัวบนนะครับนี่ตัวนี้นะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้โปรแกรมกำลังสแกนหาปลั๊กอินนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับการสแกนหาปลั๊กอินนะครับของโปรแกรมนะครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรม SONAR X3 นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ